เรากลับมาสู่ความเป็นบ้านๆของเกษตรศาสตร์ดูนะครับเป็นเบสิกมากนะครับวันนี้จริงๆเนี่ยเป็นสไลด์ที่ผมใช้สอนนิสิตนะครับวิชาที่ผมสอนก็คือการวิเคราะห์อาหารนะครับแล้วก็จริงๆมันมีทั้งหมด100 สไลด์100 กว่าสไลด์เพราะฉะนั้นวันนี้เราฟังกันจนถึง6 โมงเย็นนะครับไม่นะครับผมจะพยายามสรุปให้ทันภายในครึ่งชั่วโมงนะครับจริงๆผมใช้เวลาสอน3 ชั่วโมงนะครับสำหรับวิชานี้นะครับสำหรับเรื่องนี้ผมได้รับมอบหมายครับให้มาพูดเรื่องยกตัวอย่างการวิเคราะห์สารอาหารนะครับในแซมเปิลบางตัวนะครับในแซมเปิลหลายๆตัวอย่างแรกเลยผมก็เลยอยากจะบอกความสำคัญของมันก่อนนะครับว่าทำไมเราถึงจะต้องวิเคราะห์สารอาหารพวกนี้นะครับณปัจจุบันเลยก็คือตามบริษัททั่วๆไปเราต้องคำนึงถึงลูกค้าอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วเมื่อเช้าที่เราฟังเซสชั่นเมื่อเช้านะครับช่วงเช้าอาจารย์บางท่านก็พูดแล้วว่าลูกค้าปัจจุบันคำนึงถึงสุขภาพมากเพราะฉะนั้นในปัจจุบันถ้าเราสังเกตคนไทยแค่คนไทยเราจะเริ่มดูฉลากมากขึ้นแล้วคนไทยก็จะเริ่มมีความสงสัยว่าproduct ใหม่ตัวนี้มันคืออะไรสารตัวนี้คืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นณปัจจุบันบริษัทต่างๆก็เลยต้องทำการตรวจวิเคราะห์แล้วก็ระบุไปในฉลากถึงแม้อันนี้ขออนุญาตถึงแม้ว่ามันจะมีแม้เพียงน้อยนิดอย่างเช่นปริมาณสังกะสี 0.0000002 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พอเราได้เห็นว่ามันมีสังกะสีมันแค่มีสังกะสีแค่นั้นเราก็ยอมซื้อใช่ไหมเราก็ยอมซื้อเพราะฉะนั้นบริษัทก็จะลงทุนครับลงทุนเพื่อวิเคราะห์มันนะครับเพราะว่าคอน sumer อยากรู้นะครับอันที่2นะครับพอคอน sumer อยากรู้บริษัทก็ต้องทำแล้วก็ต้อง control ก็คือต้องควบคุมคุณภาพมันตลอดเวลาเพราะฉะนั้นฝ่ายที่คอยควบคุมคุณภาพก็คือฝ่าย quality control นั่นเองเขาก็จะต้องคอยวิเคราะห์นะครับคอยวิเคราะห์สารอาหารเหล่านี้ให้ได้ตามที่บริษัทต้องการแล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับก็คือรัฐบาลใช่ไหมเกี่ยวกับภาครัฐที่เขาจะต้องคอยควบคุมเพราะว่าโดยปกติหน้าที่รัฐก็คือต้องปกป้องประชาชนนะครับปกป้องคอยป้องกันประชาชนให้มีสุขภาพดีกินดีอยู่ดีเพราะฉะนั้นรัฐก็ต้องมีกฎหมายควบคุมปริมาณสารต่างๆไว้แล้วบริษัทต่างๆก็ต้องทำตามกฎหมายด้วยเพราะฉะนั้นนอกจากบริษัทจะต้องวิเคราะห์สารอาหารเหล่านี้ให้ได้ตามกฎหมายแล้วรัฐก็ต้องลงมาวิเคราะห์ด้วยเป็น two way เพราะว่ารัฐจะต้องคอยควบคุมให้มันถึงมาตรฐานของรัฐนั่นเองเพราะฉะนั้นความสำคัญโดยรวมของมันก็คือ 1. เราวิเคราะห์สารอาหารเหล่านี้เพื่อระบุในฉลากแน่นอนนะครับเราต้องระบุในฉลากอันนี้รวมถึงเป็นมาร์เก็ตติ้งด้วยนิดๆนะครับการระบุเพราะว่าอย่างเช่นสมมุติเครื่องดื่มของบริษัทท่านมีคลอโรฟิลเครื่องดื่มของอีกบริษัทนึงไม่มีคลอโรฟิลท่านสามารถระบุได้เลยว่าเครื่องดื่มมีคลอโรฟิลเพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะสนใจว่ามันมีคลอโรฟิลเนาะนู่นนี่นั่นเขาก็จะไปหาข้อมูลคลอโรฟิลนี้นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยเราได้ข้อมูลไประบุบนฉลาก 2. เราได้ข้อมูลเพื่อตรวจสอบว่าผลิตภัณฑ์ของเราได้ตามมาตรฐานที่รัฐบาลกำหนดไหมอย่างเช่นในนมเขาระบุไว้ว่าจะต้องมี solid content นะหรือระบุข้อกำหนดไว้ว่าโปรตีนจะต้องมีเท่าไหร่ใช่ไหมครับเราก็จะต้องพอ product เราเสร็จเราก็ต้องตรวจวิเคราะห์มันว่ามันมีเท่าไหร่แล้วก็ได้ตามข้อกำหนดที่รัฐบาลกำหนดไว้หรือเปล่าอันที่3ก็คือเรื่องราคาถ้าสมมติว่าเรามีบางสิ่งบางอย่างที่พิเศษอยู่ในสินค้าของเราที่บริษัทอื่นไม่เคยมีมาก่อนนะครับเป็นยาวิเศษหรือยาอายุวัฒนะชะลอวัยชะลอรอยเหี่ยวย่นหรือมีคอลลาเจนหรือมีโบท็อกซ์อะไรก็แล้วแต่อยู่ในผลิตภัณฑ์ของเราก็จะสามารถระบุมันเข้าไปได้นะครับแล้วก็สามารถเพิ่มราคาขึ้นมารับรองว่าผู้บริโภคเขายอมซื้อนะครับถ้ามันมีผลิตภัณฑ์อะไรหรือถ้ามันมีตัวส่วนผสมที่มันวิเศษอะไรขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องวิเคราะห์ว่ามันมีอะไรแล้วก็มันมีเท่าไหร่นะครับแล้วก็
สามารถโฆษณามันได้อันสุดท้ายก็คือบางกระบวนการผลิตบางขั้นตอนของกระบวนการผลิตจำเป็นจะต้องควบคุมให้ได้นะครับก็คือสารอาหารบางตัวเนี่ยก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการทำแห้งสมมติก่อนจะทำแห้งผลไม้เราควรจะต้องทราบปริมาณความชื้นมันก่อนเพราะว่าหลังจากนั้นแล้วคนที่ผลิตหรือคนที่ทำกระบวนการทำแห้งต่อไปเขาจะได้ทราบว่าเขาจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการทำแห้งนะครับหรือสมมติอาหารมันต่างชนิดกันเนาะอาหารมันต่างชนิดกันสับปะรดบ้างแอปเปิ้ลบ้างมันต่างชนิดกันเพราะฉะนั้นระยะเวลาในทำแห้งมันจะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเขาจะต้องทราบก่อนเลยว่าความชื้นอยู่ในนั้นเท่าไหร่แล้วเขาจะได้กำหนดเวลาในการทำแห้งถูกอันนี้คือยกตัวอย่างนะครับในปัจจุบันโดยพื้นฐานนะครับโดยเบสิกแล้วนะครับเราวิเคราะห์กันตามนี้นะครับอย่างที่เห็นก็คือความชื้นของแข็งทั้งหมดใช่ไหมครับแล้วก็มีโปรตีนเนาะปริมาณโปรตีนมีปริมาณคาร์โบไฮเดรตซึ่งรวมถึงน้ำตาลอะไรพวกนี้นั่นด้วยปริมาณไขมันนะครับลิปิดแอชก็คือเท่าเนี่ยเป็นตัวแทนของแร่ธาตุทั้งหมดนะครับแล้วก็วิตามินที่เหลืออันสุดท้ายก็คือบรรดาสารพิเศษต่างๆนะครับสารพิเศษต่างๆในปัจจุบันเช่นแอนโทไซยานินแอนตี้ออกซิแดนต์ไฟโตเอสโตรเจนอะไรประมาณนี้นะครับคอลลาเจนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือในปัจจุบันที่มีเพิ่มขึ้นมานะครับทีนี้ผมจะพูดแค่โดยคร่าวนะครับโดยคร่าวๆเพราะว่าจริงๆรายละเอียดแต่ละอันเยอะมากจริงๆนะครับแต่ผมจะค่อยๆพูดไปเอาเฉพาะสิ่งสำคัญอย่างแรกเลยผมให้ความสำคัญกับการเตรียมตัวอย่างผมบอกนิสิตผมเสมอว่าเวลาที่เราได้ตัวอย่างมานะครับอย่างแรกเลยเราจะต้อง fall in love with it นะครับเราจะต้องตกหลุมรักมันให้ได้เรามีตัวอย่างมาแล้วเราจะต้องเข้าใจมันให้ได้นะครับเราจะต้องเข้าใจมันให้ได้เราจะต้องรู้ลักษณะของมันรู้คุณสมบัติของมันไอ้สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยเราต้องเข้าใจมันให้ถึงแก่นนะครับเหมือนคู่รักของเราไม่อย่างนั้นถ้าเราไม่เข้าใจมันเราจะทำผลออกมาเราจะไม่ได้ผลที่ดีออกมานะครับเราจะได้ best result ก็ต่อเมื่อเราเข้าใจตัวอย่างของเราจริงๆผมยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าผมได้ตัวอย่างมาเป็นตัวอย่างของแข็งเนาะเป็นตัวอย่างของแข็งตัวอย่างของเหลวเนี่ยผมไม่ค่อยห่วงเพราะว่าโดยปกติเวลาเราวิเคราะห์เราจะวิเคราะห์ในลักษณะของสารละลายโดยปกติเพราะฉะนั้นตัวอย่างของเหลวมันจะไม่ค่อยซับซ้อนมันจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่เวลาที่มันเป็นตัวอย่างของแข็งปั๊บถ้าเป็นตัวอย่างพืชนะครับมันก็จะยังไม่ค่อยซับซ้อนมากเท่าตัวอย่างเนื้อสัตว์บอกเลยเพราะว่าตัวอย่างเนื้อสัตว์เนี่ยมันมีความซับซ้อนของสารต่างๆนานามากมายอยู่ในนั้นแล้วก็โดยเทียบโดยปกติแล้วนะครับปริยาเคมีในชีวิตของพืชกับสัตว์ต่างกันเพราะฉะนั้นในสัตว์มันจะมีความซับซ้อนเยอะมากนะครับมีฮอร์โมนนู่นนี่นั่นมากมายและถ้าเป็นตัวอย่างของแข็งปุ๊บเราต้องรู้อีกว่ามันเปียกหรือมันแห้งแล้วท่านได้รับตัวอย่างมาอย่างไงขนาดใหญ่ขนาดไหนก็ต้องรู้อีกนะครับการที่ทำให้ขนาดมันเล็กลงมีผลดีมากๆเพราะว่าเราจะเพิ่มพื้นที่ผิวทำให้เราลดเวลาในการสกัดลงใช่ไหมครับถ้ามันมีพื้นที่ผิวเยอะขึ้นไม่ใช่ลองใส่หมูทั้งก้อนกับหมูบดแล้วถ้าหมูก้อนนี่สกัดเป็นวันๆเลยนะครับเป็นวันๆแต่ถ้าหมูบดแล้วนี่ไม่กี่ชั่วโมงก็สกัดออกมาได้นะครับอันนี้เป็นคุณสมบัติของตัวอย่างก่อนแล้วก็ตัวอย่างเนี่ยเป็น homogeneous ไหมก็คือเป็นเนื้อเดียวกันนะลักษณะจะสมมติเช่นได้รับถั่วมาถั่วลิสงมันก็จะมีเม็ดใหญ่บ้างเล็กบ้างเม็ดแบบเล็กหักบ้างมีอะไรเงี้ยมันคืออันนั้นเขาเรียกว่ามันไม่ homogeneous นะครับมันไม่ homogeneous เนี่ยการสกัดเราก็จะแวรี่ออกไปก็คือถ้าตัวอย่างใหญ่ก็สกัดยากตัวอย่างเล็กก็สกัดง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ทำให้มัน homogeneous นะก็ทำให้มันเป็นผงทำให้มันเป็นทำให้มันย่อยขนาดลงซะนะครับการทำให้มัน homogeneous ก็คือทำให้มันimprove
reproducibility นะครับเพราะตรวจทุกครั้งข้ามก็จะออกมาเหมือนเดิมนะครับทำให้มีความน่าเชื่อถือทุกๆครั้งอันนี้เป็นสเต็ปของการวิเคราะห์นะสเต็ปของการเตรียมตัวอย่างแรกเลยเนื่องจากวันนี้เป็นอาหารใช่ไหมครับเป็นตัวอย่างอาหารเพราะฉะนั้นตัวอย่างอาหารเนี่ยมันเป็นผลิตผลทางการเกษตรนะผลิตผลทางการเกษตรมันก็เหมือนคนเรานะครับมันก็เหมือนเราก็ยังหายใจอยู่เพราะฉะนั้นผลไม้เนื้อสัตว์นู่นนี่นั่นมันก็ยังมีปฏิกิริยาที่ยังไม่หยุดใช่ไหมครับมันก็จะยังมีปฏิกิริยาดำเนินต่อไปเพราะฉะนั้นพอได้ตัวอย่างมาปุ๊บเราต้องคำนึงถึงเลยว่าเราจะต้องหยุดมันได้อย่างไรหรือชะลอมันได้อย่างไรให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้หลังจากนั้นก็จะเป็นการเตรียมใช่ไหมอย่างที่ผมบอกถ้าเป็นของแข็งก็เพิ่มพื้นที่ผิวมันนะครับเพิ่มพื้นที่ผิวมันแล้วก็สกัดมันยังไงใช้สารอะไรสกัดนะครับสารสกัดนั้นต้องทำให้มันสะอาดขนาดไหนนะครับถ้าสารเราเล็กมากหรือมีน้อยมากก็ต้องให้มันสะอาดมากขึ้นนะครับถึงจะหามันเจอแล้วก็สุดท้ายก็ต้องเลือกเครื่องมือที่เหมาะสมนะครับแล้วก็แปรผลนะครับแล้วก็แปรผลด้วยวิธีการทางสถิติที่ดีผมบอกแล้วผมจะไปย่อๆเนาะอันนี้ก็ละเอียดเกินไปหน่อยนะครับอันแรกนะครับการเก็บแซมเปิลนะครับการเก็บแซมเปิลแล้วก็การทรานสปอร์ตมันการพกพามันมาไอเดียก็คือพยายามอยากให้มันสัมผัสความชื้นเพิ่มขึ้นพยายามอยากให้มันสัมผัสอยากให้มันสัมผัสอากาศมากขึ้นนะครับแล้วก็พยายามให้มันอยู่ในที่เย็นๆนะพยายามให้อยู่ที่เย็นๆเข้าไว้เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในที่แวคคิวอัมซีลนะครับอย่างเช่นในภาพเขาก็จะเอาหน่อไม้มาซีลเนาะเอาลมออกไปนะครับก็คือให้มันเป็นอย่างนั้นแล้วก็แช่ในที่เย็นนะครับแล้วก็ขนส่งมาจากเชียงใหม่อะไรมานะครับพอจะเริ่มสกัดแล้วพอจะเริ่มสกัดเราก็มาดูเลยว่ามันมีสิ่งแปลกปลอมอะไรมากับมันบ้างนะครับมีหินปูนดินทรายอะไรมามากมายเนาะเราก็ล้างมันออกก่อนนะครับล้างมันออกก่อนเพราะว่าเกษตรกรเขาคงไม่ได้ล้างอะไรให้เรามากมายนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ล้างอะไรพวกนี้มันออกก่อนมันจะได้ไม่เข้ามาอยู่ในการวิเคราะห์แล้วก็ไม่เข้ามาปนเปื้อนในวิธีการสกัดหลังจากนั้นเราก็เข้าสู่การสกัดผมให้ไอเดียอย่างนี้นะครับการสกัดเนี่ยเราอยากได้อะไรเราจะต้องทำให้มันออกมาจากตัวอย่างให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เราอยากได้โปรตีนใช่ไหมเราก็ต้องทำให้มันออกมาจากตัวอย่างให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เราอยากได้ลิปิดเราอยากได้ไขมันมันออกมาเราก็ต้องทำให้มันออกมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับโดยปกติเขาก็จะใช้การสกัดใช้สารละลายในการสกัดซึ่งมันก็จะเป็นสารละลายมีขั้วไม่มีขั้วซึ่งผมบอกแล้วว่าคุณก็ต้องรู้จักธรรมชาติของสารที่ท่านอยากจะวิเคราะห์อยู่แล้วใช่ไหมว่ามันเป็นตัวมีขั้วหรือไม่มีขั้วถ้าเป็นลิปิดอย่างนี้ก็จะใช้เอ็กเซนเป็นตัวเลขอีเทอร์อะไรก็ว่าไปนะครับก็คือใช้สารละลายให้มันเหมาะสมที่มันละลายด้วยกันได้บางตัวอย่างนะครับบางของเขาเนี่ยถ้ามันมีน้ำปนอยู่เพียงเล็กน้อยนะครับน้ำก็จะไปทำปฏิกิริยากับมันแล้วเราจะหามันไม่เจอคือมันอยู่ในเราสกัดมันออกมาโดยสารละลายที่ไม่มีขั้วก็จริงแต่น้ำเนี่ยโมเลกุลที่มันเป็นไอออนเนี่ยนะครับเล็กๆมันจะตามเข้ามาบ้างบางโมเลกุลเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแค่บ้างบางโมเลกุลแล้วก็ทำปฏิกิริยากับสารเราตัวนั้นพอดีเราจะหาสารเราไม่เจออีกเลยนะครับเพราะฉะนั้นบางอันก็จะต้องใส่เกลือที่แอบซอบน้ำลงไปด้วยก็คือโดยปกติเราใช้โซเดียมซัลเฟตนะครับในการดึงโมเลกุลน้ำเล็กๆนิดๆออกไปแล้วก็บางโปรดักต์เนี่ยไขมันเยอะมากนะครับทอดในน้ำมันเยอะมากเช่นอันนี้ผมไม่ได้โจมตีใครนะครับเช่นเฟรนช์ฟรายหรือว่ามันฝรั่งทอดอย่างเงี้ยนะครับไขมันเยอะมากจริงๆนะครับไขมันเยอะมากแล้วก็โดยปกติพวกนี้เขาก็จะพยายามหาสารที่มันมีเล็กๆน้อยๆเช่นแร่ธาตุหรือวิตามินอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไอ้พวกไขมันมันจะไปบดบังหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องดีแฟตมันออกกำจัดไขมันออกก่อนนะครับเป็นค
ปกติหลังจากนั้นพอเราได้โซลูชันพอเราได้สารละลายมาเราก็คลีนอัพมันนะครับสเต็ปของการทำความสะอาดแรกก็คือเป็น liquid extraction การสกัดด้วยตัวทำละลายธรรมดาก็คือถ้ามันมีขั้วก็ให้มันอยู่ในกับสารละลายที่มีขั้วถ้ามันไม่มีขั้วก็ให้มันอยู่กับสารละลายที่ไม่มีขั้วซะทีนี้เราก็ทำอย่างนี้หลายๆรอบเพื่อให้ตัวที่มันปนเปื้อนรบกวนเนี่ยออกไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับก็คืออย่างน้อยก็ให้มันเหลือแต่พวกเดียวกันไว้นะครับพวกที่ต่างสถานะกันก็ให้มันออกไปก่อนนะครับกำจัดมันออกไปนะครับก็คือทัศนคติต่างกันก็จับไปออกไปก่อนนะครับเอาไปปรับทัศนคติแบบหนึ่งอะไรอย่างงี้ก็เอาไปก็เหลือแต่ตัวเฉพาะที่เป็นทัศนคติเดียวกันนะครับสถานะเดียวกันพอหลังจากนั้นแล้วมีข้อระวังเวลาที่เราใช้แบบนี้นะครับมีข้อระวังในตัวอย่างของเรามันจะมีสารบางตัวนะครับที่มันเป็น emulsifier ก็คือในโมเลกุลของมันเนี่ยนะครับมีทั้งมีขั้วและไม่มีขั้วนะครับอยู่ด้วยกันรวมอยู่ด้วยกันนะครับมีทั้งส่วนที่มีขั้วและส่วนที่ไม่มีขั้วอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นเวลาที่เราลองนึกภาพสารละลายมีขั้วกับสารละลายไม่มีขั้วนะครับแล้วมีส่วนที่มีขั้วและไม่มีขั้วอยู่ตรงกลางมันก็จะจับมันผสมกันได้ใช่ไหมนิสิตผมนี่โดนประจำเลยนะครับเขย่าสตรองมากนะครับมีความสตรองเขย่าแรงมากนะครับพอแรงมากปุ๊บมันก็จะเกิดลักษณะ emulsion ก็คือไม่มีการแบ่งชั้นให้เห็นเลยนะครับเป็นแบบเป็นชั้นเดียวกันไปหมดแล้วก็มีความขุ่นขึ้นมานะครับก็ตกใจช็อกร้องไห้นะครับเพราะว่านี่หนูต้องทำแลบใหม่หรือเปล่าประมาณนั้นนะฮะก็ต้องใจเย็นๆนะครับมันเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดว่าเรามีพลังงานสูงนะครับถ้าเยาแรงๆวิธีแก้นะครับวิธีแก้ก็คือใจเย็นๆก่อนนะครับใจเย็นก่อนค่อยๆเติมเกลือลงไปนะครับค่อยๆเติมเกลือลงไปโซเดียมคลอไรด์นิดๆนะครับค่อยๆเติมลงไปเติมแล้วก็รอนะไม่ใช่แบบใจร้อนอีกว่าเติมปุ๊บภายในวินาทีนั้นมันต้องแยกทันทีไม่ใช่นะครับเติมแล้วก็รอนิดหนึ่งนะครับหรือเติมตัวทำละลายตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับสมมติใช้เฮกเซนกับน้ำเนาะใช้เฮกเซนกับน้ำเราก็ลองเติมเฮกเซนลงไปนิดหนึ่งนะครับแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับมันก็จะค่อยๆแยกค่อยๆแยกอันที่สองจริงผมใช้ wording ผิดนิดหนึ่งผมใช้คำผิดนิดหนึ่งผมไม่ควรใช้คำว่า heat ถ้าใช้คำว่า heat เนี่ยท่านจะนึกถึงสภาพการเบิกการเผามันนะครับ200 องศาเซลเซียสอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะไม่ได้นะครับผมควรจะใช้คำว่า warm มันก็คือทำให้มันอุ่นๆครับสัก60 องศาอย่างเงี้ยนะครับ60 องศา50 องศาสักพักหนึ่งมันจะแยกชั้นออกมาเลยครับจะแยกชั้นกันหรือวิธีสุดท้ายถ้ามีเครื่องเซนติฟิวเครื่องปั่นเวียนนะครับพอมันไปปั่นเวียนสักแป๊บเดียวนะครับมันก็จะแยกชั้นออกไปนะครับพอได้แยกชั้นปั๊บเดี๋ยวนี้เขามีขายนะครับ SPE Solid Phase Extraction เนาะเขามีขายแล้วเขาก็มีตัว Packing Base ให้เลือกเยอะเลยครับมีหลายชนิดเลยนะครับมีตั้งแต่ซิลิก้าอันนี้แล้วแต่ว่าสารของท่านเป็นอะไรนะครับท่านต้องการให้มันจับสารอะไรของท่านพอท่านใส่สารละลายตัวอย่างลงไปปั๊บนะครับสารละลายตัวอย่างท่านจะถูกจับสารตัวอย่างที่ท่านต้องการจะถูกจับอยู่ในไอ้ packing base นั้นเนาะแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยชักมันนะครับชักตัวที่เป็นอินเทอร์เฟียร์ออกด้วยสารละลายต่างๆนานาสุดท้ายเลยสารละลายสุดท้ายที่ท่านจะชักก็คือสารละลายที่ละลายสารท่านออกมาได้นะครับที่ละลายได้สารท่านออกมาได้ดีที่สุดท่านค่อยชักตัวนั้นออกนะครับแล้วท่านก็จะได้ความบริสุทธิ์มากๆนะครับความบริสุทธิ์อันนั้นเป็นสเต็ปแล้วก็หลังจากนั้นก็เอาไปฉีดในเครื่องต่างๆนานานะครับทีนี้ผมยกตัวอย่างอันนี้ผมยกตัวอย่าง3ตัวนะครับ3ตัวง่ายๆเลยนะครับเป็นไอเดียผมมีตัวอย่างสปอร์ตดริงก์เครื่องดื่มเกลือแร่นะครับอันแรกเป็นเครื่องดื่มเกลือแร่อันที่2เป็นน้ำอัดลมนะอันที่2เป็นน้ำอัดลมส่วนอันที่3เป็นกัมมี่แบร์ใช่ไหมครับเป็นหมีเยลลี่นะครับเป็นหมีเยลลี่เป็นกัมมี่แบร์3อย่างนี้
นะครับผมบอกแล้วว่าอย่างแรกเลยท่านต้องตกหลุมรักมันก่อนนะครับเวลาท่านได้ตัวอย่างมาท่านต้องตกหลุมรักมันก่อนเข้าใจมันให้ได้เข้าใจคาแรคเตอร์มันให้ได้นะครับผมพูดถึงอันแรกเลยสปอร์ตดริงก์มันก็คือมันเป็นน้ำเนาะเป็นน้ำแล้วมันก็ใสมีสีแต่มันก็ใสมีสีมันก็ใสแล้ววิธีการนี้ก็คือเราจะทำ HPLC analysis นะครับแล้วก็วิเคราะห์น้ำตาลออกมาว่ามีน้ำตาลอะไรบ้างอยู่ในนั้นปริมาณเท่าไหร่พอเป็นสปอร์ตดริงก์มันก็ใสๆมันก็ไม่มีอะไรก็ฉีดเข้าเครื่องได้เลยโดยปกติเพราะว่ามันก็มีน้ำมีน้ำตาลมีวิตามินนู่นนี่นั่นแล้วนะครับมันก็มีอยู่แค่นั้นแต่สิ่งที่เรากลัวถ้าเราฉีด HPLC เรากลัวอะไรรู้ไหมครับเรากลัวอะไรรู้ไหมเรากลัวคอลัมน์มันตันใช่ไหมเพราะว่าคอลัมน์มันเล็กมากๆแค่มีเม็ดฝุ่นเม็ดเดียวเนี่ยคอลัมน์มันก็ถึงกับตันใช้ไม่ได้เลยถ้าใช้ HPLC นะครับเพราะนั้นเราก็ไม่มั่นใจว่าสปอร์ตดริงก์ของเขามันจะมีพาร์ติเคิลหรือเม็ดฝุ่นอะไรอยู่ไหมเพราะฉะนั้นก็กรองนิดนึงนะครับกรองก่อนนิดนึงแล้วก็ค่อยเอาไปฉีดพอฉีด HPLC สมมุติน้ำตาลน้อยมากสมมุติโอ้โหเขาแบบเป็นโลชูการ์น้ำตาลน้อยมากจืดสนิทเลยนะครับพีคจาก HPLC ออกมาน้อยเลยแบบต่ำเตี้ยเรียดินทำไงครับเราแปลผลลำบากเนาะเราทำไงดีเราก็เอาไป evaporation แล้วก็มาเอาไประเหยเพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้น้ำตาลในตัวอย่างใช่ไหมครับเราก็ไป evaporation แล้วก็มาฉีดอีกทีคราวนี้เราก็จะเห็นพีคของน้ำตาลชัดนะครับอันนี้เป็นไอเดียของตัวอย่างง่ายที่สุดตัวอย่างที่2น้ำอัดลมมีอย่างหนึ่งที่มีผลกระทบกับสัญญาณ HPLC นั่นก็คือแก๊สถูกต้องนะครับก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แก๊สตัวใดก็ตามที่เข้าสู่คอลัมน์ HPLC นะครับมันจะออกมาเป็นพีคออกมาให้เห็นนะครับแล้วถ้าโมเลกุลบับเบิ้ลเนี่ยฟองแก๊สเยอะที่ออกมาหลายๆพีคเลยเราเรียกพีคพวกนี้ว่าพีคผีหลอกนะครับภาษาอังกฤษคือ ghost peak นะครับพีคผีหลอกเพราะว่าด้วยความที่บับเบิ้ลมันสามารถมีทำสัญญาณกับตัวตรวจวัดใน HPLC ได้ยังไงก็จะเกิดพีคเราเห็นแล้วถ้ามันเกิดพีคทับซ้อนกับตัวน้ำตาลเราก็จะแทบจะแปรผลไม่ได้นะครับแปรผลผิดไปด้วยเพราะนั้นถ้าเป็นน้ำอัดลมเราต้องดีแก๊สออกเนาะเราต้องเอาแก๊สออกไปให้ได้ก็คือเอาไปโซนิเคตนะครับโซนิเคตแรงๆนะครับให้เครื่องความถี่ให้แก๊สออกไปให้หมดหรือเอาไปให้ความร้อนมันก็ได้นะครับให้ความร้อนสักพักนะครับแก๊สก็จะออกไปหมดเลยแล้วเอาไว้นะครับแล้วก็กรองมันก่อนนะครับถ้าเรายังไม่มั่นใจว่ามันจะทำให้คอลัมน์เราตันเราก็กรองนิดนึงแล้วเราให้ฉีดนะครับเหมือนเดิมถ้าเกิดว่าสัญญาณต่ำเตี้ยเรียดินเราก็เอาไประเหยมันนิดนึงนะครับทำคอนเซนเทรตแล้วเราให้มันฉีดอันสุดท้ายเป็นโซลิดแล้วผมบอกแล้วเนาะถ้าเห็นโซลิดปุ๊บถ้าเป็นของแข็งปั๊บอย่างแรกเลยที่เราจะต้องทำก็คือต้องเพิ่มอะไรนะเพิ่มพื้นที่ผิวนะครับคือถ้าสมมติว่าจะเอากลุ่มที่ไปละลายเลยก็ได้นะครับเอาไอ้ตัวหมีเพราะว่าจริงๆตัวมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ลองคิดดูว่าถ้าผมตัดมันก่อนหรือผมตำมันก่อนอะไรอย่างนี้นะครับกับท่านเอาลงไปละลายเลยท่านอาจจะใช้เวลา2 ชั่วโมงอาจจะใช้เวลาแค่10 นาทีอะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะต่างกันมันก็จะช่วยประหยัดเวลาเนาะคืออย่างน้อยก็ทำให้มันมีพื้นที่ผิวบ้างขึ้นมาถึงจะได้เร็วขึ้นนะครับพอเร็วขึ้นปุ๊บเอาไปละลายนะครับถ้าจะให้ละลายเร็วขึ้นก็รอนิดหนึ่งเนาะถ้าใช้น้ำธรรมดามันก็จะใช้เวลาในการละลายนิดหนึ่งนะครับมันไม่มีไฟเนาะถ้ามันมีไฟมันก็จะเร็วขึ้นมามันก็จะแอคทีฟแล้วมันก็จะละลายเร็วขึ้นพอละลายเสร็จปุ๊บถ้าคิดว่ามันจะละลายหมดเพราะว่าที่มันอาจจะมีก้อนนู่นนี่นั่นเยอะนิดหนึ่งถ้าเข้าไปนี่ก็ตามอย่างนั้นนี่ก็กรองสั่งก็กรองด้วยเดี๋ยวนี้มีไซลิงฟิลเตอร์นะครับ 0.45 ไมครอนอะไรก็แล้วแต่นะครับนี่ก็กรองนิดนึงแล้วเสร็จแล้วก็ให้ก็เอาไปฉีดนะครับอันนี้คือไอเดียนิดนึงคร่าวๆนะครับตัวอย่างต่างๆกันอันนี้ผมจะไปเร็วมากนะครับผมจะไปเร็วมากๆเพราะว่าจ
จริงๆแล้วผมว่าท่านทราบกันดีอยู่แล้วว่าการวิเคราะห์มันมีอะไรบ้างอันนี้เป็นความชื้นนะครับการวิเคราะห์ความชื้นเนี่ยเราจำเป็นต้องวิเคราะห์เพราะว่าความชื้นเนี่ยมีผลกระทบกับตัวอย่างของเราโดยเฉพาะตัวอย่างแห้งต่างๆนะครับโดยส่วนใหญ่บางตัวอย่างอย่างชีสเนี่ยเขาจะกำหนดไว้เลยว่าความชื้นจะต้องไม่เกิน 10% 12% อะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องดีแคลร์ให้ได้ว่าตัวอย่างของท่านมีความชื้นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเวลาการเตรียมตัวอย่างก็จะหลีกเลี่ยงไม่ให้ความชื้นมันหายไปแล้วก็ตัวขนาดของแซมเปิลนี่มีผลมากนะครับก็คือถ้าขนาดเล็กๆๆๆมันก็จะเร็วเหมือนเดิมเพราะว่าพื้นที่ผิวมันเยอะนะครับการใช้การตรวจสอบความชื้นก็ใช้พวกโอเว่นต่างๆใช่ไหมเพราะเราจะต้องอยากรู้ปริมาณความชื้นก็ทำให้น้ำมันละลายไปนะครับเราก็จะใช้พวกเตาอบต่างๆถ้าไม่ใช้เตาอบณปัจจุบันเขาก็จะมี non oven ผมเรียกมันว่า non oven method นะครับก็คือไม่ใช้เตาอบเป็นใช้ไมโครเวฟใช้ IR NIR นะครับใช้การกลั่นอันนี้Carl Fisher ก็คือใช้กับตัวอย่างที่มีความชื้นเล็กๆน้อยๆนะครับ electrical method อะไรก็ได้อันนี้เป็นตัวอย่างที่ต้องระบุความชื้นตอนนั้นตอนสมัยนายกคนก่อนนะครับนายกคนก่อนผมไม่เอ่ยนามท่านละกันอักษรย่อหญิงนะครับอักษรย่อยยักษ์ขอหมายอักษรย่อยยักษ์นะครับมันมีปัญหาเรื่องข้าวมากแล้วก็มีปัญหาเรื่องความชื้นในข้าวเพราะฉะนั้นข้าวเนี่ยเปอร์เซ็นต์ความชื้นมีผลกับการกำหนดราคานะครับการมีผลกับการกำหนดราคาแล้วก็พวกธัญพืชต่างๆนะครับมีความชื้นในการมีผลต่อการกำหนดราคาพวกผลไม้แห้งของแห้งนะครับแล้วก็ชีสอย่างที่บอกเชดดาร์ชีสต้องระบุความชื้นนะครับอันต่อไปเป็นโปรตีนถ้าวิเคราะห์โปรตีนเนี่ยท่านต้องระลึกไว้เลยว่าธรรมชาติของโปรตีนเนี่ยมันจะดีเนเจอร์ได้มันจะเสื่อมสภาพเมื่อโดนความร้อนเมื่อโดนกรดใช่ไหมครับเมื่อโดนโซเวนเมื่อโดนเบสอะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นธรรมชาติของโปรตีนแล้วก็โปรตีนมันจะมีโมเลกุลของไนโตรเจนอยู่ในโครงสร้างของมันเพราะฉะนั้นเราสามารถวิเคราะห์ปริมาณไนโตรเจนแล้วบอกปริมาณโปรตีนได้นะครับอันนี้เป็นโครงสร้างของมันนะครับอันนี้สรุปของวิธีโปรตีนเคดาวน่าจะรู้จักกันโดยปกติเนาะเคดาวนี่วิธีเบสิกพื้นฐานมากนะครับดูมาสแอนตอนเนี่ยต้องการเครื่องผมยังไม่ได้เดินดูว่าเขามีขายเครื่องดูมาสนะครับแต่คือใส่ตัวอย่างชิ้นเล็กๆนะครับลงไปในกล่องเซลล์ตัวอย่างเซลล์ sample cell เนาะใส่ไปปุ๊บเขาก็จะเผาไหม้มันนะครับเผาไหม้มันด้วยแก๊สร้อนๆนะครับแล้วแก๊สทุกสิ่งทุกอย่างแก๊สที่เกิดขึ้นเผาไหม้จนหมดเลยนะเผาไหม้จนหมดแก๊สที่เกิดขึ้นทุกอย่างเนี่ยจะถูกแอบซอร์บทิ้งไปทั้งหมดจะเหลือแค่แก๊สเดียวที่เข้าสู่ดีเทคเตอร์ลองเดาแก๊สอะไรครับไนโตรเจนถูกต้องจะให้ไนโตรเจนเข้าดีเทคเตอร์อย่างเดียวว่าไนโตรเจนบอกปริมาณโปรตีนได้นะครับสุดท้ายก็จะเป็นพวกวัดสีต่างๆนะครับที่ใช้สเปกโตรไบยูเรตลาวรีเมธอดแรดฟอร์ดนะครับมีใช้ UV visible นะครับถ้าเป็นโปรตีนใช้ความยาวคลื่นที่ 280นะอันนี้เป็นวัดกับโปรตีนรวมเลยนะครับแล้วก็มีใช้ NIR นี่ใช้ได้กับทุกผลิตภัณฑ์เลยนะครับคือเวลาเราวัด NIR ทีหนึ่งเนี่ยนะครับวัดตัวอย่างไปตัวอย่างนี้ไม่ต้องถูกทำลายด้วยนะครับวัดปุ๊บมันจะมาเป็นพีคของโปรตีนพีคของมอยส์เจอร์พีคของไขมันออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดนะครับอันนี้เป็นพีค NIR อย่างที่ผมบอกนะครับเวลาวัด NIR อันนี้วัดถั่วนะครับก็จะเห็นพีคโปรตีนพีคน้ำพีคอะไรอย่างเงี้ยออกนะครับอันนี้เป็นพวกสีต่างๆพวกอาหารที่มีโปรตีนเยอะๆส่วนใหญ่ก็จะบอกปริมาณโปรตีนนะครับโดยปกติอยู่แล้วผมบอกแล้วว่าพวกพืชอะไรพวกนี้มักจะเตรียมตัวอย่างง่ายนมอะไรเงี้ยง่ายนะครับถ้าเป็นเนื้อสัตว์นี่ต้องดีแฟตมันนิดนึงนะครับเอาไขมันมันออกไปก่อนนิดนึงแล้วก็ทำให้มันแห้งนะครับทำให้มันแห้งพอเป็นโปรตีนก็จะมาถึงอะมิโนแอซิดเนาะกรดอะมิโนหน่วยย่อยโปรดักต์ปัจจุบันที่ต้องการระบุกรดอะมิโนแอซิดก็คือเวย์โปรตีนนะครับสำหรับคนที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อนะครับเขาต้องการอะมิโนแอซิดที่มีกิ่ง branch chain อะมิโนแอซิดเพื่อไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นบริษัทที่ทำเวย์โปรตีนส่วนใหญ่ถ้าระบุอะมิโนแอซิดเป็นกิ่งได้เนี่ยครับจะอัพราคาขึ้นไปนะครับก็คือเราต้องไฮโดรไลซ์ตัวอย่าง
จนเหลือเป็นโมเลกุลเล็กๆนะครับของอะมิโนแอซิดแล้วก็ปัจจุบันก็ตรวจวัดด้วย HPLC นะครับเป็นปกตินะครับคาร์โบไฮเดรตนี่ก็เป็นเรื่องนึงที่ใหญ่มากนะครับคาร์โบไฮเดรตนี่เป็นเรื่องนึงที่ใหญ่มากเพราะว่าในปัจจุบันคือทุกคนกลัวน้ำตาลเนาะฉลากปุ๊บเย็นนี้ฉันจะต้องไปแอโรบิกเท่าไหร่นานเท่าไหร่นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับปุ๊บก็มีความกังวลว่าฉันควรจะกินมันดีไหมคือกลายเป็นอิชชูนะสำคัญนี้ผมก็จะแบ่งเวลาจะตรวจวัดตัวอย่างที่มีคาร์โบไฮเดรตนะง่ายมากเลยเอา 80% เอทานอลไปต้มเอาไปต้มกับ 80% เอทานอลนะครับส่วนที่ละลายก็คือพวกโมเลกุลเล็กๆน้ำตาลฟรุกโตสซูโครสนู่นนี่นั่นพวกโมโนแซคคาไรด์ไดแซคคาไรด์โอลิโกแซคคาไรด์ก็คือพวกตัวเล็กๆนะครับสารสั้นๆส่วนที่ไม่ละลายส่วนที่เป็นตะกอนคือพวกโพลีแซคทั้งหมดเพราะฉะนั้นจัดการกรองมันนะครับกรองมันท่านก็จะได้ส่วนตัวเล็กๆพวกโลโมเลกุลาร์เวทนะครับพวกนี้น้ำหนักน้อยกับพวกนี้น้ำหนักใหญ่แล้วท่านก็ไปวิเคราะห์ต่อเรื่อยๆนะครับต่อได้นะครับก็คือถ้าเป็นพวกผมบอกแล้วเนาะ 80% แอลกอฮอล์นะครับถ้าเป็นพวกน้ำตาลตัวเล็กๆก็มีหลายอย่างนะครับ Ion Exchange นู่นนี่นั่นนะครับ HPLC โดยปกติก็ใช้กันอยู่แล้ว GC นี่ท่านต้องเพิ่มสเต็ปหนึ่งขึ้นมาเพราะน้ำตาลมันไม่ระเหยได้เพราะฉะนั้นท่านต้องเพิ่มสเต็ป derivatization ทำให้มันเป็นอนุพันธ์นะครับโดยสารตัวใดตัวหนึ่งนะครับแล้วมันจะกลายเป็นโมเลกุลที่ระเหยได้แล้วท่านก็จะตรวจเป็น GC ได้นะครับหรือจะเป็นพวก chemical method ซึ่งพวกนี้จะเกิดสีหรือเกิดตะกอนให้ท่านเห็นนะครับอันนี้เป็นชื่อ method เลยไอนอนอะไรพวกนี้นะครับอันนี้เป็นรายละเอียดมากมายนะครับท่านสามารถหาได้อยู่แล้วโดยปกติ enzymatic method ก็ใช้หาปริมาณน้ำตาลได้นะครับ hexakinase enzyme hexakinase dehydrogenase พวกนี้นะครับ maltose นะครับใช้ glucosidase นะครับหรือใช้การเพราะว่าน้ำตาลมันเป็นผลึกเพราะฉะนั้นมันจะมีการสะท้อนมุมที่แตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นใช้ polarimetry ตรวจวัดน้ำตาลได้นะครับอันนี้โรงงานก็ใช้บ่อยอยู่แล้วเนาะ RRI นะครับ refractive index นะครับตรวจวัดความหนาแน่นอินฟราเรดมาอีกแล้วนะครับ immunoassay อันนี้เป็นวิธีน่าสนใจมากเป็นวิธีปัจจุบันก็คือน้ำตาลเนี่ยสามารถทำปฏิกิริยาจำเพาะเจาะจงกับโปรตีนบางตัวได้นะครับโปรตีนบางตัวได้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยสร้างเหมือนอีไลซ่าครับสร้างหลอดชนิดหนึ่งขึ้นมาแล้วมีโปรตีนชนิดนี้บรรจุอยู่ในหลอดนั้นนะครับไว้สำหรับวิเคราะห์น้ำตาลโดยเฉพาะนะครับอันนี้เป็นเทคนิคใหม่ๆโดยปกติก็คือพวกเครื่องดื่มผลไม้ต่างๆนะครับที่เราต้องวิเคราะห์น้ำตาลอันนี้เป็นพวกโพลีแซคเนาะโพลีแซคก็จะมีแป้งนะครับมีแป้งแล้วก็ก็เหมือนตอนที่ผมบอกว่าส่วนที่ละลายน้ำไม่ได้ก็เอามาวิเคราะห์เป็นโพลีแซคต่อไปอันสำคัญก็คือไฟเบอร์นะฮะไฟเบอร์อยู่ในส่วนนี้ด้วยแล้วก็ไฟเบอร์กลายเป็นอิชชูปัจจุบันของคนที่รักสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผลิตภัณฑ์ท่านมีไฮไฟเบอร์นะครับท่านก็ควรจะตรวจวิเคราะห์ไฟเบอร์ให้เขาเห็นนะครับอันนี้ก็จะวิธีการวิเคราะห์ไฟเบอร์มันก็จะยืดยาวนิดหนึ่งนะครับก็เอาตัวอย่างท่านต้องแห้งนะไอ้พวกนี้เวลาวิเคราะห์คาร์โบไฮเดรตตัวอย่างท่านต้องแห้งนะครับแล้วท่านก็ต้องดีแฟตพอดีแฟตเสร็จก็ต้องเอาโปรตีนออกไปอีกเอาโปรตีนออกท่านต้องการเหลือแต่ไฟเบอร์เนาะท่านก็ต้องเอาสตาร์ชที่ไม่ใช่ไฟเบอร์ออกไปอีกนะครับแล้วในที่สุดท่านก็จะได้ไฟเบอร์ออกอันนี้ผมจะผ่านไปนะครับมันมีทั้งแบบที่เป็นchemical method แล้วก็ physical method นะครับต่อไปเป็น lipids นะครับลิปิดเนี่ยก็ไขมันนะครับไขมันโดยปกติเราก็ใช้ซ็อกเลตถ้าเป็น proximate analysis ใช้ซ็อกเลตใช้สารละลายเป็นเรียกอีเทอร์นะครับผสมแล้วก็ระเหยขึ้นไปถ้าเกิดว่าไม่ใช้ซ็อกเลตเราก็สกัดโดยตรงออกมาจากตัวอย่างเลยก็คือใช้โซเวตใช้สารละลายที่ไม่มีขั้วเฮกเซนนะครับไอโซออกเทนนู่นนี่นั่นนะครับปิโตรเลียมอีเทอร์ไดเอทิลอีเทอร์สกัดมันออกมานะครับท่านก็จะได้ตัวอย่างท่านก็จะได้ไขมันออกมาแล้วก็บางที
ตัวอย่างบางตัวเนี่ยสมมติตัวอย่างพืชท่านก็จะได้บางสิ่งบางอย่างที่ท่านไม่ต้องการด้วยเช่นคลอโรฟิลละลายในไขมันเนาะมันก็จะเข้ามาด้วยนะครับก็จะเข้ามาด้วยแล้วมันก็จะเป็นสัญญาณรบกวนเพราะนั้นท่านก็อาจจะต้องเพิ่มกระบวนการของ saponification เข้าไปเพราะว่าจะมีแต่ไขมันเท่านั้นที่เกิด saponification ได้นะครับท่านก็จะต้องเพิ่มสิ่งเหล่านั้นเข้าไปนะครับประมาณนั้นนะครับอันนี้เป็นวิธีวิเคราะห์ NMR ก็ใช้ได้นะครับ IR ก็ใช้ได้ X-ray ส่อง X-ray เข้าไปก็จะเห็นโครงสร้างไขมันอัลตราซาวด์ก็ใช้ได้Chemical Method อันนี้รู้ดีอยู่แล้วเนาะ Iodine Value นะครับ Free Fatty Acid Test T-bars ใช้เยอะนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็ใช้ GC โดยปกตินะครับถ้าเป็น GC มันจะออกมาเป็น Fatty Acid Profiles เนาะเป็นแบบกรดไขมันออกมาเลยนะครับอันนี้ให้ยกตัวอย่างนะครับ 46 48อะไรก็ออกมาเป็นแบบนี้ถ้าใช้ GC อันนี้เป็นยกตัวอย่างอาหารที่มีไขมันนะครับไขมันดีกับไขมันไม่ดีนะครับก็บางทีโปรดักต์ของท่านต้องระบุ trans fat ด้วยใช่ไหมบางโปรดักต์อย่างมาการีนนี่ต้องระบุ trans fat ด้วยนะครับอันนั้นเป็นข้อกำหนดที่ท่านต้องระบุเป็นอันถัดไปเป็นวิตามินเป็นแร่ธาตุนะครับซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้เขาจะมาสาธิตการใช้เครื่องวิเคราะห์ ICP ตัวนั้นวิเคราะห์โลหะนะครับวิเคราะห์โลหะถ้าพูดถึงโลหะให้ท่านนึกถึง2อย่างนะครับถ้าผมพูดถึงแร่ธาตุก็ผมบอกว่ามันเป็นแร่ธาตุนั่นหมายถึงตัวดีถ้าผมบอกว่าโลหะหนักถ้าผมบอกว่าโลหะหนักแสดงว่าเป็นตัวไม่ดีโลหะหนักปนเปื้อนมีอยู่4อย่างโลหะหนักปนเปื้อนมี4อย่างลองเดาครับมีอะไรบ้างตะกั่วมีอะไรครับแคดเมียมมีอะไรครับปลาหลอดใช่ไหมปลาหลอดเราควรมากเลยสุดท้ายอันนี้สารหนูโอ้โหเก่งมากนะปกติทุกคนจะไม่ค่อยนึกถึงสารหนูนะครับเก่งมากเลยในกรอบนะครับ4ตัวนี้เป็นโลหะหนักปนเปื้อนที่เขาระวังนะครับพี่ครับถ้าเป็นแร่ธาตุก็คือแคลเซียมซิงค์พวกนี้นั่นที่เรากินแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายนั่นคือส่วนดีผมไม่มีใครทานปลาหลอดนะไม่มีนะครับไม่มีนะอันนี้ถ้าเป็น etching dry etching ตาม oxygenate อันนั้นเป็น total mineral เป็น total mineral ถ้าเป็น specific etch ถ้าเป็น specific mineral ก็คือแร่ธาตุชนิดต่างๆมันต้องใช้เครื่องแบบนี้เลยนะครับต้องใช้เครื่องแบบนี้เพราะว่ามันจะเฉพาะเจาะจงเป็นแร่ธาตุนะครับการวิเคราะห์แร่ธาตุสิ่งที่ผมอยากให้ท่านคำนึงถึงก็คือเครื่องแก้วครับอย่าลืมว่าเครื่องแก้วที่ท่านใช้เนี่ยมีโลหะอยู่ที่ผิวเครื่องแก้วด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านจะวิเคราะห์แร่ธาตุเนี่ยท่านเอาเครื่องแก้วไปแช่กรดก่อนครับแช่กรดสัก2 ชั่วโมงกรด 10% ไนตริกนะครับสัก2 ชั่วโมงนะครับเพื่อกำจัดแร่ธาตุต่างๆที่เกาะอยู่ที่เครื่องแก้วทั้งหมดนะครับให้หายไปอันนี้ก็ตามนั้นนะครับก็คือวิเคราะห์แร่ธาตุก็ต้องเพิ่มพื้นที่ผิวต้องทำให้มันแห้งนะครับตัวอย่างแล้วก็ต้องไม่มีไขมันด้วยนะครับถ้าเป็น dry etching ก็ใช้อุณหภูมิเผาไหม้มันจนเหลือแต่แร่ธาตุนะครับนึกถึงเวลาอันนี้ไม่ได้ลบหลู่ใครแต่นึกถึงเวลาที่เราเผาศพนะเผาศพสุดท้ายเราจะเหลือแต่กระดูกด้วยครับเหลือแต่แคลเซียมอันนั้นเลยคือหลักการของการทำ dry etching นะก็คือเผาทุกสิ่งทุกอย่างให้หายไปหมดเลยอุณหภูมิมันจะสูงมากกว่าจนกระทั่งเหลือแต่แร่ธาตุสุดท้ายอันนี้คือ dry etching ถ้าเป็น wet etching ก็คือใช้กรดย่อยมันนะครับให้มันกลายเป็นสารละลายแล้วสุดท้ายก็เอาไปฉีดที่เครื่องนะครับมันก็จะมีวิธี specific ต่างๆมากมายแต่ณปัจจุบันผมจะยกตัวอย่างแค่ atomic absorption นะครับแล้วก็ปัจจุบันมี ICP ซึ่งเดี๋ยวเขาจะมาสาธิตนะครับอันนี้ก็แร่ธาตุต่างๆก็เฉพาะเจาะจงของตัวไลท์ซอสไปเขาจะเปลี่ยนตัวกำเนิดแสงนะครับเฉพาะเจาะจงของแต่ละแร่ธาตุนะครับก็คือจะต้องทำให้มันเกิด atomization เกิดขึ้นโดยปกติเนี่ยอันนี้เป็นไฟธรรมดาที่เกิดจากอากาศนะครับถ้าเป็น ICP มันจะเป็นไฟบริสุทธิ์เกิดจากแม่เหล็กไฟฟ้าไฟมันจะบริสุทธิ์แล้วร้อนมากเพราะฉะนั้นอะตอมมาแบบสมบูรณ์นะครับอันสุดท้ายก่อนสุดท้ายนิดนึงก็คือวิตามินเนี่ยผมพูดกับเด็กๆเสมอนะครับวิตามินอันนี้
อันนี้ผมพูดนิดหนึ่งวิตามินเนี่ยมันน้อยมากๆมันมีน้อยมากๆเพราะฉะนั้นเด็กให้ข้อคิดผมมากเลยอันนี้ไม่สุภาพนะครับเด็กบอกว่ามันคือฮีโร่สำหรับร่างกายมันคือซูเปอร์ฮีโร่สำหรับร่างกายแต่วิตามินคือเด็กบอกว่าอะไรรู้ไหมเด็กบอกว่ามันคือบิชสำหรับการวิเคราะห์นะครับมันเป็นบิชมากๆเลยนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมวิตามินเนี่ยนอกจากมันน้อยแล้วมันยังเปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดเวลานะครับเปลี่ยนไปเกาะกับคนนั้นทีเปลี่ยนไปควงกับคนนี้ทีเปลี่ยนไปอยู่กับคนนั้นทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไปอยู่ตลอดเวลานิสิตผมก็เลยบอกว่ามันบิชมากเลยอาจารย์คือมันไม่เสถียรนะครับเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์วิตามิน B ออกมานี่ยากวิเคราะห์พวกวิตามินออกมายากแล้วมันเซนซิทีฟกับแสงเนาะพี่กรณ์บอกว่าวิตามิน C เนี่ยมันต้องใส่ในขวดทึบแสงนะครับไม่งั้นมันก็จะหายไปเซนซิทีฟกับอากาศอีกเซนซิทีฟกับอุณหภูมิด้วยเซนซิทีฟกับความชื้นอีกห่างนะครับเพราะฉะนั้นนี่ต้องอยู่ในแก้วสีชาแล้วยังต้องไล่อากาศมันออกไปอีกนะครับต้องเก็บในที่เย็นอีกนะครับแล้วก็ต้องใส่แอนตี้ออกซิแดนต์เข้าไปป้องกันมันหายไปด้วยนะครับอันนี้เป็นวิธีวิเคราะห์นะครับสำหรับวิตามินที่ละลายในไขมันแล้วก็อันนี้เป็นวิธีวิเคราะห์สำหรับวิตามินที่ละลายในน้ำนะครับแต่เดี๋ยวผมจะให้ดูวิตามินที่ละลายในน้ำเนี่ยอย่างวิตามิน C เราดูกันบ่อยนะครับมันจะมีวิเคราะห์แบบไตรเตรชันก็คือการไตรเตรมันมีข้อจำกัดเพราะว่าการไตรเตรวิตามิน C เนี่ยจุดสุดท้ายจุดยุติมันจะเป็นสีกุหลาบสีชมพูเพราะฉะนั้นถ้าตัวอย่างของท่านเป็นน้ำทับทิมหรือน้ำองุ่นนะครับใช้วิธีนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าสังเกตสีไม่ได้เลยนะครับมองไม่เห็นสีเลยนะครับเพราะฉะนั้นดูตัวอย่างด้วยนะครับว่ามันรบกวนการเห็นหรือเปล่านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกผลไม้แห้งเขามักจะใส่เมตาไบซัลไฟด์ไว้นะใส่เมตาไบซัลไฟด์ไว้เป็นตัวกันราแล้วก็ไอตัวเมตาไบซัลไฟด์มันจะไปแย่งทำปฏิกิริยาครับมันจะไปแย่งทำปฏิกิริยาเคมีเพราะฉะนั้นต้องกำจัดมันออกไปก่อนถ้าเป็นอาหารแห้งด้วยอะซิโตนนะครับด้วยอะซิโตนถ้าเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำนะครับก็พยายามให้มันอยู่ในสภาพกรดเข้าไว้นะครับแล้วก็ถ้ามันเป็นพวกโปรตีนเยอะอาหารโปรตีนเยอะก็ตกตะกอนโปรตีนมันออกก่อนนะครับถ้ามันเป็นอาหารที่มีแป้งเยอะๆก็เอาเอทานอลหรืออะซิโตนละลายแป้งมันออกไปก่อนนะครับถ้าเป็นวิตามินที่ละลายในไขมันนะครับก็ต้องใช้สารละลายที่ละลายไขมันสกัดออกมาเนาะเฮกเซเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วอาจจะต้องใช้เอนไซม์บางตัวหรือใช้ปฏิกิริยาสปอนิฟิเคชันเหมือนเดิมนะครับให้มันได้ออกมานะครับให้มันบริสุทธิ์ที่สุดวิธีปัจจุบันก็คือ HPLC นะครับคือมันน้อยมากซะจนใช้เครื่องมือวิเคราะห์ธรรมดาไม่ได้ถ้าเป็นวิตามิน C เนี่ยมันยังเยอะพอให้เห็นบ้างแต่วิตามิน B อย่างเงี้ยน้อยมากเลยนะครับเพราะนั้นก็คงจะต้องฉีดด้วย HPLC นี้เป็นตัวอย่างนะครับที่ฉีดด้วย HPLC นะครับมันก็จะออกมาเป็นพีชัดเจนแบบนี้นะครับถ้าเป็น fat soluble นะครับก็คือพวกที่ละลายในไขมันบอกแล้วว่าละลายในสารละลายที่ละลายในไขมันออกมาแล้วก็บางทีก็จะต้องใช้ saponification ด้วยเพราะว่าตัวรบกวนมันเยอะนะครับคลอโรฟิลอย่างนี้นะครับไขมันบางตัวอีกนะครับอันนี้ก็ฉีด HPLC ก็ออกมาเป็นพีนะครับวิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E นะครับก็จะแยกออกมาชัดเจนแบบนี้นะครับอันนี้เป็น product ที่เป็นวิตามิน supplement ถ้าเป็นพวกอาหารเสริมวิตามินพวกนี้ต้องระบุให้ชัดเจนว่าอะไรอยู่บ้างปริมาณเท่าไหร่เป็นปกตินะครับอันนี้ไม่มีค่าโฆษณานะครับไม่มีค่าตัวเลยอันนี้ให้ยกตัวอย่างผมไม่มีอะไรทางการเมืองหรือทางมาร์เก็ตติ้งนะครับผมเป็นคนของรัฐนะครับเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องสุดท้ายสารที่มีผลออกฤทธิ์ทางชีวภาพทางยาสารพวกนี้นะครับปัจจุบันเป็นเอชูมากๆเพราะว่าทุกคนเริ่มใส่ใจสุขภาพเนาะก็จะมีสารแปลกๆออกมาให้เราได้เห็นให้เราได้ดื่มด่ำลองชิมกับมันนะครับอันแรกแอนโทไซยานินพวกนี้คือสารสีนะครับพวกผลไม้ที่มีสีเข้มๆองุ่นตอนนี้เขาทานลูกหม่อนเยอะเนาะ
นะครับมีลูกหม่อนมัลเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้มีแอนโทไซยานินข้าวโพดมีสีเนาะข้าวโพดสีม่วงไรซ์เบอร์รี่อย่างงี้นะครับมีแอนโทไซยานินไฟโตสเตอรอลก็คือพวกแคมพาสเตอรอลสติกมาสเตอรอลนู่นนี่นั่นไฟโตสเตอรอลพวกนี้นะครับโครงสร้างมันเหมือนกับคอเลสเตอรอลนะครับโครงสร้างเหมือนคอเลสเตอรอลเพราะฉะนั้นไฟโตสเตอรอลเนี่ยจะไปถูกดูดซึมแทนคอเลสเตอรอลในร่างกายนะครับถูกดูดซึมแทนเพราะฉะนั้นตัวคอเลสเตอรอลเวลาร่างกายเราดูดซึมสารพวกนี้เพียงพอแล้วร่างกายเราจะผลักมันออกไปเพราะฉะนั้นถ้ามันดูดซึมไฟโตสเตอรอลจนเพียงพอแล้วท่านลองนึกภาพว่าคอเลสเตอรอลมันก็จะถูกปลดปล่อยออกไปจากร่างกายใช่ไหมครับไฟโตเอสโตรเจนอันนี้เหมาะกับผู้หญิงเมื่อเช้านี้ท่านได้ฟังก็คือนมถั่วเหลืองเนาะนมถั่วเหลืองนะครับจะมีไฟโตเอสโตรเจนซึ่งโครงสร้างของมันเหมือนฮอร์โมนเพศหญิงแล้วก็มีประโยชน์มากสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะช่วงก่อนมีประจำเดือนนะครับโดยเฉพาะช่วงก่อนมีประจำเดือนผมถึงบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยผมเข้าใจนะครับเพราะว่าเพื่อนร่วมงานบางคนก็จะเวียงหน่อยนะครับมันจะมีช่วงของเดือนมีบางวันที่เวียงจังเลยนะครับอะไรก็เวียงนะครับแค่วางปากกาผิดที่นางก็เวียงได้นะครับผมก็จะเข้าใจว่าที่มันอาจจะเป็นช่วงนั้นเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ผมจะพยายามซื้อนมถั่วเหลืองเก็บไว้ที่ห้องนะครับถ้านางเวียงผมจะรีบให้นางทานผมจะรีบให้เพื่อนร่วมงานผมกินเลยนะครับอันนี้เป็นอันถัดมาเป็นกาบ้านะครับแกมมาอะมิโนบิวทาริกแอซิดอันนี้อยู่ในพวกอาหารงอกทั้งหลายนะครับอาหารเดี๋ยวนี้มีอะไรนะเมล็ดทานตะวันงอกข้าวงอกนะครับถั่วงอกมีหรือเปล่าไม่รู้ถั่วงอกนี่กินกันมานานมากถั่วงอกอาจจะได้ฟอร์มาลีนแทนอันนี้ไม่รู้นะครับมีไฮโซขึ้นมาหน่อยตอนนี้มีอัลมอนด์งอกด้วยนะครับมีอัลมอนด์งอกด้วยนะครับแล้วก็เคลมด้วยว่ามีกาบาสูงนะครับกาบามีผลต่อระบบประสาทนะครับระบบประสาททำให้ระบบประสาทเราดีนะครับกาบามีผลต่อสารสื่อประสาทอิโนซิทอลส์นะครับลักษณะเหมือนน้ำโมเลกุลน้ำตาลเนี่ยถ้าพูดพอโมเลกุลมันเหมือนน้ำตาลเพราะฉะนั้นมันน่าจะช่วยในเรื่องของโรคอะไรได้เบาหวานถูกต้องอิโนซิทอลช่วยในเรื่องของเบาหวานนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นพวกแอนตี้แคนเซอร์แอนตี้ออกซิแดนต์ต่างๆนานาอื่นๆอาจจะมีเกิดขึ้นมาในโลกนี้อีกนะครับอย่างเช่นในเบียร์เขาได้รับการเคลมแล้วว่ามีสารพวกทูมอลอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเป็นแอนตี้ออกซิแดนต์อะไรอย่างนี้แต่ผมจะบอกอย่างนี้ครับประเด็นสำคัญคือสารพวกนี้มันน้อยมากเลยมันอยู่ในอาหารเราน้อยมากๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะสกัดมาต้องใช้ใจรักอย่างรุนแรงนะครับเพราะว่าต้องใช้สเต็ปของการสกัดเยอะนะครับแล้วก็ต้องใช้สแตนดาร์ดก็คือตัว reference เนี่ยที่แพงค่อนข้างแพงเพราะว่ามันหายากมากนะครับมันไม่ได้หาง่ายๆแล้วสุดท้ายก็คือต้องใช้เครื่องมือที่มัน advanced มากเลยนะครับ advanced มากเลยครับอย่างเช่น LCMS GCMS นะครับนี่ก็มีอยู่นะผมก็เห็นอยู่นะครับรอบๆงานนะครับ Image พวกนี้นะครับ Hyper Spectrum อะไรพวกนี้เป็นเครื่องมือชั้นสูงใหม่ๆนะครับสรุปนะครับสรุปการวิเคราะห์โทษทีขออภัยพูดนานไปหน่อยนะครับสรุปการสกัดนะครับ Nutrient Analysis ก็คือการวิเคราะห์สารอาหารพวกนี้ขึ้นอยู่กับ 1. อะไรคือตัวอย่างของท่านนะครับอะไรคืออาหารตัวอย่างที่ท่านได้รับมาเพราะฉะนั้นท่านต้องเตรียมให้ถูกนะท่านต้องรักษาสภาพให้ถูก 2. อะไรที่ท่านอยากรู้ถ้าเป็นวิตามินเป็นไงครับมันก็ยากนิดนึงใช่ไหมยากนิดนึงถ้าเป็นกาบาเนี่ยน้อยมากเลยปริมาณน้อยมากเลยมันก็จะยากนิดนึงนะครับถ้าเกิดเป็นธรรมดาโปรตีนคาร์โบไฮเดรตอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่อันถัดไปก็คืออะไรที่มันรบกวนการหาได้บ้างกำจัดมันออกไปให้หมดเลยนะครับไขมันจะรบกวนไหมถ้ารบกวนกำจัดออกไปความชื้นรบกวนไหมถ้ารบกวนทำให้มันแห้งซะก่อนสุดท้ายวิธีการสกัดนะครับวิธีการสกัดก็คือเลือกโซเวนให้ถูกต้องนะครับเลือกโซเวนให้ถูกต้องเลือกตัว clean up step SCE อย่างเงี้ยตัว packing base เลือกให้ถูกนะครับถ้าเลือกไม่ถูกสารนั้นก็หายไปนะครับเลือกให้มันถูกให้มันจับกับสารนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับและสุดท้ายก็คือเครื่องมือที่จะใช้นะครับต้องใช้ HPLC พอไหมหรือว่าต้องใช้ถึงขั้นนั้น ACP ไหมหรือต้องใช้อะไรทุกๆก็พออะไรประมาณนั้น
นะครับอันนี้จบแล้วนะครับคิดว่าพอจะมีประโยชน์อยู่บ้างอาจจะเป็นอินสปิเรชันในการทำงานต่อไปหรืออินสปิเรชันสำหรับการรักษาสุขภาพก็ได้นะครับผมก็คิดว่าการพูดของผมพอจะมีประโยชน์กับท่านบ้างนะครับถึงแม้จะเป็นคนสุดท้ายของงานในวันนี้ก็ตามนะครับมีอีกเหรอครับมีค่ะมีออฟเดตพี่ซับมีท่านใดมีคำถามไหมคะเชิญค่ะก่อนจะมีส่วนของน่าจะเป็น duration for test Okay. All right, ready? Okay. So this instrument is called the inductively coupled plasma mass spectrometer, right? So ICP, the plasma is from argon, so it's argon plasma. And then mass spectrometer means we're looking at atomic mass, right? So for example, your arsenic atomic mass is 75, so we need to measure 75, okay? So it's very simple, the principle. Firstly, you need to have the sample or digest in liquid. So the liquid will pump through this is the sample and make from internal standard and then pump into the nebulizer and then the spray chamber and the very fine aerosol will be going through to the plasma, which you can see in here, there's a torch, and then you can pumping in argon, you can generate plasma, right? And then after that, the sample will go to sample count and then schema count. And after, within the two counts, we will remove all the interferences by either injection of helium gas or hydrogen gas. Then the iron beam will focus and then turn 90 degrees into the iron optics and into the quadrupole, right? So from the quadrupole means that sort out which atomic mass is which, and then detect by the detector, right? So once detected by the detector means that it counts how many ion counts. So from the ion count versus the concentration, then you form a calibration curve. And then from then, you can measure your unknown sample, right? So that is for total arsenic. If you want to do speciation arsenic, then I would connect to a liquid chromatography, a liquid column, and using this as a detector, right? So through the column, firstly, the arsenic 3 will come out, and then go to here, to there, and then you measure arsenic 3, and then next one, and then the DMA, MMA, arsenic 5. And then you will see a chromatograph of all the 5 species. 2 of them are inorganic form, and 3 of them are organic form. And then the same thing, you do a calibration, and then you measure out your arsenic 3. Okay? Very simple, alright? Duration of the total process, duration of the test. The total duration of the process, from the beginning, from the injection to you get the data 9 minutes. Only 9 minutes. And get 5 compounds. 5 compounds. Yeah. Yeah. Very, very quick. But Yeah. how difficult for sample preparation? Okay, all right. We need- The sample preparation is very simple. Firstly, like rice, right? You need to grind into rice flour, and then you digest it. I think 1 gram of the sample, 0.2 gram of the sample in 10 ml of the 2% nitric acid. Yeah. Just that. Yeah, and then filter. Then you inject into the column. Yeah. So when you prepare the standard, you need to have the 5 species mixed together. And then it will separate one by one. And then you see a chromatograph. Yeah. Next time I will run the lecture, for the speciation. Yeah. Next time, okay? Yeah, all right. Okay, thank you. Thank you very much. Okay, thank you very much, Ms. Turan. Any questions from the floor? Okay,ค่ะ Yep. The ICP-MS is because it's counting iron, so can achieve very, very low detection limit, sub PPT, right? So that means that firstly, your room has to be very clean environment, right? You measure PPT level, if your environment is so dirty, you can't achieve that, right? And your chemical is very clean as well, your person's hygiene is very clean, okay? And then from PPT, you can measure up to ppm level. Yeah. But, and also another thing I haven't shown you is, okay, and we can open up here, and once a while, you need to clean the cans, and then that's how you clean the cans, sample can, schema can. And then once you clean,
and then you close it, and then continue on. Okay. And in here, that's the torch, and then that's the R generator, etc. Right? Yeah. So next time I do a, talk about acid speciation. Correct? Okay. Thank you. Anything else? Anything? Okay. โอเคขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ Thank you so much. You have to present on the first day, right?